จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคอนเสิร์ต DMD Land 3 ของค่ายดูมันดิวันนี้น้องเซฟก็ได้มาเล่าให้ฟังถึงเบื้องหลังของการเลือกเพลงต่างๆสำหรับโชว์ในคอนครั้งนี้ของคู่อูอูเซฟด้วยค่ะทุกคนแล้วน้องก็ได้เล่าด้วยว่าก่อนจะออกมาเป็นโชว์ที่ไฟนอลอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันไปพวกเขาเคยคิดที่จะเลือกเพลงอะไรและโชว์แบบไหนมาก่อนพร้อมทั้งเล่าถึงความยากของการฝึกซ้อมก่อนจะออกมาเป็นโชว์ที่ทุกคนได้เห็นกันในคอนด้วยนะคะเพราะเรื่องเต้นน้องไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่แต่น้องก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำออกมาให้ดีที่สุดและไปฟังกันค่ะว่าน้องรู้สึกยังไงกับคอนนี้บ้างอีกอย่างน้องก็ได้เล่าถึงการเจอกันครั้งแรกกับน้องหมีแพรวลูกของอูอูเซฟในงานนี้ด้วยค่ะทุกคนพร้อมทั้งเล่าถึงความน่ารักของลูกสาวและเล่าด้วยว่าน้องหมีแพรวเรียกอูอูเซฟว่าอะไรและลูกเหมือนใครมากกว่ากันแล้วเล่าให้ฟังด้วยว่าตอนที่ลูกเจอกับเหล่าเพื่อนๆนั้นเป็นยังไงบ้างสำหรับใครที่ไปคอนนี้มาประทับใจโชว์ไหนและอินกับโมเมนต์ของคู่ไหนบ้างก็มาคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้เลยนะคะแรปแก๊งๆอยากแรปแล้วก็อยากได้ความแบบเบียวๆแอกมาแบบโจทย์ที่อยากได้มีประมาณนี้ก็เลยเลือกกันว่าเอาเป็นอะไรดีเพลงไหนดีอะไรเงี้ยก็เลื่อนหาดูก็จะมีหลายเพลงเลยตอนแรกก็จะเอาติดตลกปั่นไปเลยไหมอะไรเงี้ยแต่ก็คงแบบน่าจะยังไม่ชัดพออะไรเงี้ยอยากหาอะไรชัดกว่านี้อีกก็เป็นแบบว่าเป็นภาษาจีนล่ะอะไรเงี้ยด้วยความที่เราก็ค่อนข้างที่แบบว่ามีมัมหมี่ที่จีนเยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าทำโชว์แบบนี้ดีไหมเป็นเพลงแรปแล้วก็เป็นภาษาจีนแล้วก็แบบว่าแล้วเราชอบอะไรที่มันจีนอยู่แล้วเช่นชุดจีนอะไรอย่างเงี้ยเราชอบใส่กันมากแล้วเราก็ชอบใส่แล้วเราก็จะแอกผมใส่แล้วผมก็จะรู้สึกแอกขึ้น 30,000 เท่ามีความเป็นเฮียเซฟขึ้นมาทันทีพอใส่ชุดจีนมันมีความอินเนอร์นั้นมันเข้าล่างทันทีเลยพอใส่ชุดจีนก็เลยรู้สึกว่าได้นะเซตจะรู้สึกเบียวขึ้นแล้วพอแบบมีท่าตอนไปรับท่าใช่ไหมวันแรกที่รับท่าโอ้มาแล้วอยู่กัน2 คนมันสนุกมันอยู่2 คนตอนรับท่าเริ่มจากความเบียวใช่เริ่มจากความเบียวเลยโชว์มันทำให้นึกถึงคลิปหนึ่งที่เซฟเคยลงที่เล่นกับพี่หัวที่จะมีโหยจอกที่ลงในเนี่ยต่อเนี่ยทำให้นึกถึงคลิปนั้นแล้วก็เพลงที่เลือกมาก็แบบรู้สึกว่ามันเท่ถ้าได้เอามาร้องอะไรเงี้ยก็เลือกตอนแรกมีหลายเพลงแล้วเรื่องของเพลงโหลยโทษมาต่อที่โหลยโทษตอนแรกก่อนจะไปโหลยโทษเราก็เลยแบบเฮ้ยอะไรดีวะแล้วมีแฟนบอยใช่ไหมเรือจะเอาเพลงนครดารามันก็แก๊งอยู่นะใส่แว่นร้องยินดีต้อนรับเข้าสู่นครดาราอะไรเงี้ยดูแต่ละเพลงที่ก่อนที่จะไฟนอลแต่ว่าทำไมถึงไม่เอาเพราะว่ามันจะขัดมูดกันมันไม่เข้ากับเพลงแรกที่เลือกเพลงแรกที่เลือกมันแบบมันไม่เข้าก็เลยแบบเอาไงดีเราก็แบบหาเพลงมีเพลงจีนไหมก็มีตอนแรกก็จะอะไรนะเพลงหนึ่งที่เคยดูอะไรนะเป็นซิทคอมนะที่อยู่ในทีวีจะอะไรนะจำไม่ได้แล้วเนื้อเพลงร้องมาจนกุ้งจีอะไรนั่นน่ะเดี๋ยวตอนแรกจะเอาเพลงนี้แล้วก็จะมาเพลงนี้แต่ว่าก็ไม่ได้เอาเพราะว่ารู้สึกว่าแบบมันใจนี่ไปไหมนะมันจะตลกเขาตลกแหละรู้ว่าถ้าทำโชว์มามันต้องตลกแน่เลยเนี่ยแต่ว่ามันยังเล่าสตอรี่ไม่ชัดอะไรเงี้ยก็ได้คำแนะนำจากพี่คูก้าลองฟังโดยโทยดูไหมอะไรเงี้ยก็เลยลองดู
พอฟังแล้วก็ชอบเนื้อก็เลยล็อกกันมาเป็นเพลงนี้เลยภาพมันชัดขึ้นพอได้เห็นแบบได้ฟังเนื้อเพลงแล้วภาพมันชัดขึ้นมากอะไรเงี้ยก็เลยโอเคเลือกเป็น2เพลงนี้ที่โชว์ไปจริงๆภาษาจีนก็จะไปได้เอาจริงก็โหเราซื้อสอนสุดฤทธิ์ขอบตาอย่างนี้แหละทุกคนก็ทรงงานหนักมาหลายวันเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลุยงานต่อแล้วเหนื่อยไหมเชื่อว่าพูดมันจะมาบอกไม่เหนื่อยไม่ได้หรอกเอาจริงๆมันก็เหนื่อยไปมีความสุขอย่างนี้ว่ะเป็นเหนื่อยที่มีความสุขที่ได้ทำ enjoy เพราะว่าภาพรวมของโชว์คู่อะไรเงี้ยที่ทำไปอะเอาตรงๆมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากในแบบที่พวกเราเป็นทั้งคู่เป็นเพราะเลือกจากสิ่งที่ตัวเองชอบทั้งคู่เลยเลือกจากสิ่งที่พวกเรา2คนแบบว่าชอบทำชอบเป็นชอบเล่นชอบอะไรเงี้ยก็เลยออกมาเป็นอย่างที่ทุกคนเห็นบล็อกแบร์จีมีแพลวหรอจีบอะไรกันไม่ได้จีบก็แค่ทำความรู้จักกันเบื้องต้นอยากให้เห็นมากเลยอันนี้มีอะไรเล่าคือตอนที่คุณมิสเตอร์โทกี้มาเซฟถ่ายไม่ทันตอนครั้งแรกนะที่เจอมีแพลวกับมิสเตอร์โทกี้ที่แบบว่าเขาเจอกันอะครั้งแรกที่เจอกันข้างบนที่เซฟถ่ายครั้งแรกวันแรกที่เซฟลงจำได้ไหมที่ลงไปเซฟถ่ายไม่ทันคือเหมือนชีรู้จักกันมาแบบมาแล้ว10,000 ปีชีเดินเข้ามาเล่นกันนิ่งโดดใส่กันดึงเอาหน้าชนกันแล้วแบบรู้จักกันตอนไหนเรายังไม่รู้จักเลยทำไมไม่มาแนะนำเพื่อนให้พ่อรู้จักคือตอนเจอประทับใจใช่ไหมตอนเจอเซฟเดินที่จำได้ว่าเซฟอะลงไปข้างล่างซ้อมคอนเสร็จแล้วขึ้นมาพอขึ้นเสร็จปุ๊บเราก็เดินอยู่มันไกลเห็นมีแพลวคือมันไกลตรงที่นี่หมายถึงว่าลิฟต์ฝั่งซ้ายกับลิฟต์ฝั่งขวามันคือซ้ายขวาของสุดของเวทีคอนใช่ไหมเราก็จะเห็นจากลิฟต์ฝั่งเราเห็นมีแพลวจากลิฟต์ฝั่งซ้ายเวทีอะมองไปไกลเยืนขวาเวทีเห็นมีแพลวมาจากลิฟต์ฝั่งโน้นยืนอยู่กับเราพร้อมเพื่อนแล้วก็แบบเฮ้ยมีแพลวใช่ไหมใช่หรือเปล่าเพราะว่าไกลมากเลยเดินไม่ใกล้เจอแบบว่าดีใจที่ได้เห็นก็วีดวาแหละแต่ก็ดีใจว่าแบบเฮ้ยเจอแล้วตรงปกแอบกังวลแต่ตรงปกแต่ขาสั้นมากนี่ก็แบบว่าเดินไหวไหมถามว่าเดินได้ไหมโอเคไหมอะไรเงี้ยตอนเจอครั้งแรกเดินได้ไหมเนี่ยเดินไหวไหมเนี่ยขาก็สั้นอย่างเงี้ยเนี่ยพยักหน้าเดินไหวน้องพยักหน้าบอกว่าเดินไหวเราถามแล้วอะไม่ใช่ไม่ถามนะมาเจอครั้งแรกนี่ก็ถามเลยไม่ได้รอซะหน่อยเดินต้มเตรียมมากจริงมือขยับก็ไม่ได้ขยับได้นิดหน่อยก็เลยเอาหัวหม่งแทนโกรธก็หม่งแรงขึ้นหรือดีใจก็เหมือนเอาหน้ามาซุกเหมือนแมวเหมือนไอ้ส้มแต่ว่าพี่หูชอบโดนหมีแพลวหม่งแรงเพราะชอบไปแกล้งก็เลยโดนหม่งแรงโดนเอาคืนมีแพลวดื้อเหมือนใครไม่น่าใช่ผมละเพอเหมือนพี่หูน้องชุดแดงมีคนห่วงไหมไม่รู้สิสิ่งนี้ต้องไปถามเจ้าตัวเอาแล้วก็ไอ้อันที่เป็นของแบบว่าดีมดีแลนด์ที่เป็นโชว์
ของแบบว่าเขาเรียกอะไรโชเคจริงโชเคเนี่ยเซฟอะด้วยความที่เคยอยู่สเตทเขาเรียกว่าอะไรสเตทที่อะไรนะ DMD Sport Day เคยอยู่ใน DMD Sport Day มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วโชว์ก็เลยแบบว่าได้มาอีกรอบหนึ่งที่นี่ จะบอกว่าตอนอันแรกอะเซฟว่าง่ายกว่านะตอนที่ทำ DMD Sport Day เห็นนะเดี๋ยวหาก่อนใช่นี้เดี๋ยวต้องหาก่อนเซฟจำได้ว่ามันเต้นง่ายกว่านี้ก็คือที่เต้นไอเนี่ยจัมอะทุกคนจำได้ไหมจัมเต้นจัมของแบล็คพิงค์จำได้ใช่ไหมอันนั้นคือครั้งแรกที่เซฟได้เข้าสเตจนี้แล้วพอเซฟแบบว่าได้เข้าสเตจเนี่ยตอนนั้นใช่ไหมเราสนุกนะเราแบบว่าตอนนั้นเราแบบว่าเรารู้สึกว่าสนุกจังคือเราเต้นไม่ได้แหละแต่สนุกไว้ก่อนเพราะตอนนั้นอะคือเป็นเรื่องอะไรเป็นการชาเลนจ์เซฟมากในการเต้นเพราะว่าเส้นโค้งอย่าว่าแต่เส้นโค้งการเต้นอะเต้นแบบปกติใช่ไหมมันจะมีเส้นตรงเส้นโค้งปกติบักเต้นแบบผู้หญิงอะไรเงี้ยใช้เอวเนี่ยจะมีความเส้นโค้งสูงเต้นแบบพี่หัวก็จะไม่ได้ใช้เส้นโค้งเยอะแต่ว่าประเด็นมันมีอยู่ว่าเส้นธรรมดาเต้นแบบพี่หัวยังเต้นไม่ได้เลยจะไปเส้นโค้งอีกตายเพราะเป็นคนเต้นไม่เป็นอยู่แล้วในตอนนั้นนะที่ได้ท่าจากDMD Sport Day ตอนนั้นนะถือว่ายังใช้น้อยใช้เส้นโค้งน้อยก็ยังโอเคยังพอแบบเต้นได้ยังพอถูถ่ายไปได้รับท่าพอได้พยายามเก็บดีเทลเท่าที่เก็บได้อะไรเงี้ยจริงๆตอนที่เซฟทำสปอร์ตในตอนนั้นนะเซฟรู้สึกว่าชาเลนจ์ตัวเองมากอยู่นะแล้วพอมาเนี้ยก็มากกว่าเดิมอีกเพราะว่าพอเราได้รู้ว่าเพลงที่ได้อะไรเงี้ยกับท่าที่ต้องเต้นอะไรเงี้ยโอ้โหสิบเครียดมากแบบโอ้ยเราก็ทำไม่เป็นน่ะก็เลยต้องไปเรียนเพิ่มเรียนอะไรให้แบบว่าให้เต้นให้ได้เพราะว่าเรื่องเต้นเซฟไม่ถนัดจริงแต่ก็รู้สึกว่าตัวเองรับท่าเร็วขึ้นนะตอนที่ได้รับท่าเพลงคู่เพลงโหลยถ้วยคือวันแรกเซฟเต้นได้เลยซิก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาที่ได้เต้นเพลงนั้นเพลงนี้ได้เต้นอันนั้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมันเป็น muscle memory จำก็เลยแบบได้บางอย่างติดกลับมาจากเพลงก่อนๆหรือโชว์ก่อนๆหน้าที่เคยโชว์มันเหมือนคอยแบบช่วยให้เซฟสามารถเต้นเพลงต่อๆไปในอนาคตได้ดียิ่งขึ้นถ้ามีสิ่งนี้ติดตัวไว้ก่อนหน้าอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะอย่างว่าเพลงบางเพลงเซฟก็สามารถรับท่าได้เร็วขึ้นหรือว่าบางไปดูคนอื่นเต้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าสิ่งนี้เหมือนเราทำได้เลยรู้สึกคือในความคิดมันรู้สึกง่ายแล้วพอเราได้ทำอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เหมือนเขาเป๊ะ100%แต่เรารู้สึกว่าเหมือนสิ่งเนี้ยมันเหมือนมีบางส่วนของร่างกายเราเคยทำสิ่งเนี้ยถึงแม้ว่าท่ามันจะไม่ใช่ท่าเดียวกันอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ารอบนี้เพลงคู่ซ้อมหนักก็คือซ้อมหนักตรงเอาให้เป๊ะที่สุดแต่ก็จริงเชก็ยังทำได้ไม่เป๊ะหรอกเพราะว่ามีเต้นก่อนจังหวะบ้างแล้วก็มีอย่างวันแรกเนี่ยรองเท้าก็สูงจนเต้นแล้วขาจะพลิกวันที่สองก็แก้รองเท้าปัญหารองเท้าไปแล้วแต่ว่าเซฟกลับกลายเป็นว่าเต้นก่อนจังหวะไปหนึ่งตึกแบบตึกเงี้ยมันเลยดูเหมือนไม่พร้อมมันจะมีอยู่ช่วงจังหวะหนึ่งเดี๋ยวจะมีแพรเรียกผิวว่าอะไรมีแพรเรียกผิวว่า Daddy เจน4นี่พี่อู๋เลือกเพลงเลยเหตุผลรู้ไหมทำไมพี่อู๋เลือกมาเพราะว่าคิดว่ามันจะมีท่อนแรปท่อนหนึ่งแต่ประเด็นคือลิขสิทธิ์คือซื้อไม่ได้เลยคิดหรือซื้อลิขสิทธิ์ไม่ได้เพลงนั้นพี่อู๋อยากแรปเลือกเพลงนั้นเพราะอยากแรปท่อนนั้นสรุปไม่มีท่อนแรปจบข
คราวนี้ทุกคนช่วยกันเต้น ผมจำเวอร์ชันไม่ได้อะพี่อยู่เขาเปิดให้ฟังอยู่อยากแรปแอ๊กไงเพลงหัวไรตูดแต่เป็นเวอร์ชันที่แบบมีแรปอะเดี๋ยวผมหาก่อนนะคือถ้ามันใช้โทงโหยโทยคือมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนคือตอนที่เราคุยกันไว้ว่าเดี๋ยวตอนจบวันแรกมันก็จบนี้ใช่ไหมจบปกติวันที่2ก็ถามพี่อู๋ว่าเราจะทำไงให้ต่างจากวันแรกอยากให้มันมีกิมมิคนิดนึงอะไรเงี้ยพี่อู๋ก็เหมือนคิดอะไรไม่รู้ไม่ได้เดี๋ยววันที่2พี่จะบอกพี่จะทำอย่างนี้จะบอกกำลังจะบอกไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวก็รู้แล้วกันเดี๋ยวก็รู้แล้วกันจริงเดี๋ยวก็รู้แล้วกันนี่อู๋บอกอย่างนี้อยากรู้เหรออยากรู้ก็ไม่บอกหรอกครับแล้วเล่นฮะมีแค่เรียกเซว่าป๊าไม่เอาเปล่าก็เหนื่อยแต่มีความสุขฮะเพราะว่าทำออกมาได้ตรงเป้าหมายแล้วก็พอได้อ่านแบบทุกคนกำลังใจจากทุกคนอะไรเงี้ยคือเขาพูดตรงๆแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้กำลังใจแล้วก็อยู่ข้างกันเสมอเป็นแรงผลักดันให้เซฟแบบว่าอยากจะพัฒนาตัวเองเพราะถ้าไม่มีทุกคนตรงนี้เซฟก็อาจจะไม่ได้มีแพชชั่นในการที่อยากจะทำให้ดียิ่งขึ้นในทุกๆวันแต่พอทุกคนอยู่ซัพพอร์ตอยู่ข้างเป็นกำลังใจก็รู้สึกว่าสิ่งที่คนมอบให้คือความรักและอะไรที่จะตอบแทนทุกคนได้คือการพัฒนาตัวเองที่จะตอบแทนทุกคนได้คือพัฒนาตัวเองให้ทุกคนได้เห็นอะไรใหม่ๆได้มีความสุขกับอะไรใหม่ๆทำไมมันเป็นสีนี้มันไม่น่าเป็นสีนี้ได้นะสีมันทำไมวะเนี่ยทำไมปุ่มเป็นสีเนี้ยก็ทุกคนได้เห็นอะไรใหม่ๆได้จากตัวเซฟเรื่อยๆทุกๆวันเราเวลาซ้อมอะไรเงี้ยด้วยความที่โชว์จะมีหลายทีมทำเนาะโชว์ในทีมดีแลนด์เราไปแต่ละวันวันหนึ่งไปหลายที่มากวันหนึ่งไปตรงนี้เสร็จต้องมูฟไปตรงนั้นไปตรงนึงคือมันเวลาซ้อมด้วยความที่แต่ละโชว์เนี่ยไม่ใช่โคโรกราฟเดียวกันเขาจะแบ่งโคโรกราฟทำใช่ไหมล่ะแล้วแต่ละที่เขาก็ไม่ได้อยู่ติดกันอยู่แล้วเราก็ต้องมูฟจากนี่ไปซ้อมตรงนั้นจากตรงนั้นไปซ้อมตรงนี้มันเลยทำให้1 วันอะไรเงี้ยพวกเราทุกคนเลยหายจากหน้าโซเชียลกันไปหลายคนเพราะว่าโหปั่นป่วนสุดๆตารางเวลาเอาจริงแฟนมิเจน4ที่ผมพูดไปก็พูดไปก่อนเผื่อมีจะโดนห้องดำเปล่าไม่รู้พูดไปก่อนก็หวังว่าจะมีพวกเราทุกคนหวังว่าจะมีแต่พูดไปก่อนก็อยากพวกเราทุกคนในเจนซีก็อยากให้มันมีให้เกิดขึ้นแต่ว่าเราก็ยังเข้าใจพวกเราทุกคนอะไรยังต้องการเวลาในการพัฒนาตัวเองระดับหนึ่งอย่างเซฟอย่างเงี้ยก็ต้องพัฒนาตัวเองในด้านเต้นให้ได้มากดียิ่งกว่านี้ก่อนเพราะมันจะต้องมีโชว์ถูกไหมทำโชว์ทำอะไรก็อยากให้มันออกมาดูดีทุกคนจะต้องใช้เวลาในการเดินทางนิดนึงก่อนคิดว่าพอถึงเวลาแล้วมันก็น่าจะมีแน่นอนแหละครับแต่พูดไว้ก่อนว่าทุกคนในเจนซีก็อยากให้เกิดแต่ก็เหมือนก็ยอมรับว่าก็ค่อนข้างรู้แหละว่าตัวเราตัวเซฟอะไรเงี้ยอาจจะยังไม่พร้อมมากพอในตอนนี้อะไรเงี้ยไม่รู้เลยแต่เอาจริงก็ไม่รู้เนาะว่าดีแลนด์อาจจะไม่ได้เกิดแล้วก็จะมีดีสปอร์ตเดย์เนาะที่จริงๆเซก็เห็นตารางมาแล้วแหละว่าเขาจะจัดช่วงไหนอะไรยังไงแต่ก็ยังเป็นสิ่งที่ยังบอกทุกคนไม่ได้เพราะมันอาจจะถูกเลื่อนเพราะมันแค่ล็อกไว้ก่อนเฉยๆแต่เรื่องของสเตจเคอะไรเงี้ยก็อาจจะมีแบ่งพาร์ทเพราะว่าบางพี่ๆบางคนอะไรเงี้ยก็สามารถแบบว่ามีสายคิ้วสายอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็จะมีสเตจอื่นๆอะไรอย่างนี้ที่เป็นคิ้วเป็นอะไรขึ้นมาก็ว่าไปอาจจะไม่ได้มีแค่
เซ็กซี่หรืออะไรเงี้ยก็ต้องรอดูในอนาคตเพราะเซก็ไม่รู้เลยว่าใครจะได้อยู่อันไหนบ้างเพราะจริงๆครอบครัวเราก็ใหญ่ขึ้นพี่ๆน้องๆเข้ามากันก็มีทุกคนก็จะมีความเป็นตัวเองในแต่ละแบบที่ตัวเองเป็นอย่างเซฟก็เป็นคนน่ารักครับจะไปทำเซ็กซี่ก็อาจจะไม่เซียนพอเท่านั้นละครับจริงเซฟสนุกกับโชว์โหลดถ้วยมากเพราะมันน่ารักรู้สึกว่าเซฟได้เหมือนปล่อยพลังออกมาพอเต้นรู้สึกแบบเอนจอยอะรู้สึกว่าถ้าเป็นการเต้นอะไรที่แบบโหลดถ้วยเพลงมันเพลงโหลดถ้วยเซฟน่าจะสนุกเซฟน่าจะชอบมากเลยผมเดินทำนานไหมชอบลุกไหมเอาจริงเซฟชอบนะแต่รู้สึกว่าด้วยความที่คือเราอะโจทย์คือไม่ได้อยากจะทำผมออกไปให้เห็นตั้งแต่ตอน Benefit High Bye ใช่ไหมที่ทำ Benefit High Bye ตอนเริ่ม High Bye เสร็จแล้วก็ต้องเตรียมตัวโชว์ในแบบหลังจาก Sound Check เสร็จประเด็นคือเวลาในการทำจาก Sound Check อะมาถึงก่อนเริ่มโชว์มันน้อยสำหรับการที่จะ deep in detail ทรงผมมากๆอะไรเงี้ยแล้วด้วยการซอยโชว์แกปของโชว์อะไรเงี้ยก็เลยทำให้ผมส่วนตัวผมชอบแต่ผมอยากทำได้มากกว่านี้ในอนาคตถ้าทำได้รู้สึกว่ามีลุกอยากเล่นอะไรมากกว่านี้เพลงจุ๊บใช่มีคนถามเห็นมีคนบอกว่าท่าเต้นมันเป็นยังไงเพลงจุ๊บใช่ไหมจะเป็นอย่างนี้จุ๊บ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 อันนี้ก็จะต้องเด้งเอวนี่เซมนั่งอยู่ทุกคนน่าจะเห็นในวันคอนละท่านี้ก่อนเด้งเอวมาข้างนี้แล้วก็ตึ๊ดย่ำขาขวาย่ำขาซ้ายก็ให้เธอแล้วก็เต้นซ้ำตึดย่ำทั้งใจอย่างนี้ทั้งใจปึ๊บแต่ในคอนเสิร์ตเต้นผิดลืมไปเต้นซ้ำท่าแรกนี่แบบนี้แล้วก็ค่อยมาอย่างนี้ใจฉันให้เธอใจฉันให้เธอรักรักแค่เธอให้รักใครนี่แล้วก็จุ๊บไหนก็ให้เธอคนเดียวนี่แค่นี้เป็นอย่างนี้ง่ายเจ๊ชอบตอนนี้มากเลยที่เราหลานเดินที่มีเพลงแล้วก็เดินมาตึงเนี่ยแบบน่ารักมากตอนเห็นแล้วน่ารักมากเตรียมท่าเดินกันมาด้วยแต่มีแพลวก้าวเช้าเพื่อนนิดนึงมีแพลวผู้หญิงผู้ชายครับผู้หญิงครับมีแพลวเหมือนใครเชื่อว่าส่วนผสมระหว่างพี่หูเซฟอะมีแพลวอะเอาจริงๆคือทั้งคู่ก็มีความคอนทราสต์บางอย่างแต่ก็มีความเหมือนกันบางอย่างคือมันคือการผสมประสานคือแน่นอนพี่หูค่อนข้างดูสมเอ็กโทรเวิร์ตเซียบอกเอาจริงค่อนข้างคือแบบอินโทรเวิร์ตไปในทางอีกฝั่งอินโทรเวิร์ตมันเหมือนมาเจอตรงกลางเอาจริงตอนที่โชว์ควีนอะไรเงี้ยตอนนั้นตอนหลังที่ให้เต้นกันใช่ไหมโอ้ชาเลนจ์มากนะเซฟเหมือนโดนทำโทษเลยคือด้วยความที่เราก็เต้นไม่เป็นอยู่แล้วอะแล้วจะเอาท่าไหนในหัวมาเต้นคิดไม่ออกก็เอาเท่าที่แบบเราเคยทำเคยแบบอะไรเงี้ยมาใส่ลงไปเพราะถ้าเต้นเป็นนะเซฟคงจะสนุกกับชาเลนจ์อันนั้นมากเสียดายเต้นเป็นรอก่อนเถอะวันที่เซฟเต้นเป็นนะบอกเลยเอวนี่ยิ่งกว่าพายุคลื่นทอร์นาโดเลยอะรอก่อนค่อยๆอยู่ใจเย็นเซฟบอกคุยกับพี่อูตอนแรกอะเพลงแจ็คฟองไซใช่ไหมมันจะมีอยู่อันนี้แนวใช่ไหมจะมีเสียงกีตาร์นี้พี่อูอะถ้ามันไม่มีม้าตอนแรกจะเป็นแบบลงลิฟต์ข้างบนมาสองฝั่งสเตจแรกที่เป็น
ตอนแรกที่เขาทำนะแต่เขาแก้ผังใหม่ก็เลยไม่ได้ลงลิฟต์2ฝั่งทั้งคู่จะลงลิฟต์จากข้างบนมาแบบเวอร์เลยลงมาพี่อุ๋ยทำอะไรรู้ไหมที่มันจะมีแต่แนวพี่อุ๋ยจะดีดแต่มันต้องเป็นเสียงกีตาร์หรือเสียงอะไรสักอย่างเสียก็ไม่รู้พี่อุ๋ยจะทำเป็นอะคูเลเล่แต่แนวเนี่ยตลกมันก็เกือบเบียวสุดแล้วลงไปข้างบนแล้วก็แต่แนวเกือบได้สุดแล้วเซก็จะได้เป็นอันนี้ไหนวะที่มันจะมีใช่ปะนั่นอยู่2 คนลงจากลิฟต์คนละฝั่งจริงตอนแรกจะทำแบบนั้นจริงแต่ไม่ได้ลิฟต์ก็ทำก็ตั้งใจว่าจะเอาแบบเอาตลกเลยเปิดมาตลกจบด้วยเตะต่อยเป็นไงจบด้วยต่อสู้เสร็จปุ๊บจบด้วยน่ารักนี่มีทุกอย่างครบคาแรคเตอร์ครบชุดที่เป็นอูเซฟเกือบครบแล้วถ้ามันมีดีแล้วที่แก้อ้าวก็เพราะผังแก้ก็เลยโดนเบรกคือผังคอนมันถูกแก้ไงตอนแรกจะเป็นลิฟต์มันจะเป็นอย่างนี้เขาเรียกอะไรลงจากเป็นยาน2 ฝั่งเวทีเมนลงมายาน2 ฝั่งเวทีเมนลงมาเหลือยานลำเดียวอยู่ตรงกลางก็เลยไม่ได้ทำแถมถ้าเป็นยานลงมาก็น่าจะไม่เข้ากับเพลงจีนก็เลยอดพอเพลงเจน4มันจะมีใช่ไหมอะไรท่อนที่หลังจากเบรกแดนซ์อะที่ยืนอยู่ตรงเมนแล้วมันจะแบบเรียกว่าอะไรนะที่ซีทำเนี่ยที่มันจะเป็นเหมือนท่อนพี่คิมกับพี่โอมอ่ะโอ้โหมันมากตอนแรกที่คุยกันอ่ะลืมทำให้อยู่ทำนี้แล้วซีก็ทำเป็นงูออกมาแต่ไม่ได้เป็นท่อนที่พี่เขาเต้นเดี๋ยวไปนี่ไปเป็นจุดดึงสายตาแต่รู้สึกว่าคอนนี้รู้สึกดีใจมากตรงที่ทุกโปรเซสของเพลงหรืออะไรหรือทุกอย่างพวกผมได้คิดได้มีส่วนร่วมอะไรเงี้ยกับโชว์คู่แบบแทบจะเกือบ 100% มันก็เลยรู้สึกเป็นอะไรที่แบบแฮปปี้มากเพราะได้ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปได้แบบเต็มที่สุดๆเลยแฮปปี้กับโชว์คู่มากเกือบแล้วนะเนี่ยเกือบจะได้แบบผิวไปเลยใส่แล้วตอนแรกใส่แว่นดำลงจากลิฟต์แต่แนวตั้งเนี่ยแต่เป็นอะคูเลเล่ฮาแน่นอนทั้งฮอขำมั่นใจอย่างเงี้ยแอคไว้ก่อนเบียวไปก่อนแต่ดีอะคูเลเล่แต่แนวเซก็ตืดเนี่ยทำเป็ดดีเลยที่เป็นมาเอาจริงตอนแรกอะที่คุยกันอ่ะก็ไม่รู้ว่าม้าแบบไหนก็คิดว่าเป็นม้าจริงแต่เป็นม้าแคะขับขี่ม้าแคะ2 คนมาคิดดูม้าแคะ2 คนมันต้องหาแค่ไหนม้าแคะขาสั้นๆอ่ะตัวอย่างคือแบบหาเกินก่อนจะไฟนอลรอบนี้ที่มาไลฟ์มาคุยก็เพราะว่าจริงมันเมื่อวานมันสนุกไงแล้ววันซื้อถึงวันสนุกก็เลยอยากมาเล่ามาคุยวันนี้เดี๋ยวอารมณ์มันค้างแต่ไม่เป็นไรถ้าใครมีอะไรอยากถามอะไรก็พิมพ์ลงไว้ได้ครับไว้เดี๋ยวมาคุยกันอีกรอบหน้าส่วนรอบนี้ต้องไปแล้วไปอ่านบทก่อนโอเคไหมทุกคนขอบคุณทุกคนนะครับที่ซัพพอร์ตเรา2 คนรอมิสเตอร์แฟนบอยด้วยนะโอเคไหมอีกประมาณไม่นานนี้แหละเพราะเจก็คอนเฟิร์มจริงๆไปแล้วว่าแบบออนปีนี้แน่นอนฝันนี้นะนอนฝันนี้นะครับไว้เจอกันวันอื่นเบื่อ